สวัสดีครับผมแมนนะฮะเบคแมนแมนเบคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับรองเท้ามิซูโน่ครับเป็นมิซูโน่ในลายของสปอร์ตสไตล์เนาะสปอร์ตสไตล์ก็คือรองเท้าที่เราสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้เนาะใส่แฟชั่นได้ใส่แต่งตัวได้ซึ่งวันนี้ครับจะมาเจาะลึกกันเลยเนาะทั้ง3รุ่นเด่นของมิซูโน่ครับรวมถึงแบรนด์มิซูโน่ด้วยเนาะว่ามีจุดเริ่มต้นมายังไงมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับมาเริ่มจากประวัติของแบรนด์ก่อนแล้วกันเนาะแบรนด์มิซูโน่เผื่อใครที่แบบว่ายังไม่เคยรู้จักแบรนด์นี้เลยจะได้รู้จักไปด้วยกันนะครับหรือใครถ้าเกิดรู้จักแบรนด์ดีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถข้ามไปช่วงของรีวิวรองเท้าได้เลยเดี๋ยวผมทำช่วงเวลาไว้ให้เนาะก็ไปคลิกดูได้เลยครับด้านล่างเดี๋ยวมาเริ่มจากประวัติของมิซูโน่ก่อนละกันมิซูโน่ครับก่อตั้งครั้งแรกในปี 1906 เนาะโดยริฮาจิมิซูโน่และน้องชายริโซครับที่เขตคิตะเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาชื่อว่ามิซูโน่บราเธอร์ครับโดยในช่วงแรกครับร้านเขาก็จะขายพวกอุปกรณ์กีฬาครับเริ่มจากเบสบอลก่อนเลยแล้วต่อมาก็เริ่มมาทำชุดเบสบอลอะไรเงี้ยครับออกมาชุดรองเท้าถุงมือเรียกว่าครบเลยครับครบเซตเลยเนาะสำหรับกีฬาเบสบอลต่อมาครับในปี 1928 ครับมิซูโน่ก็เริ่มมาผลิตโปรดักต์อื่นเนาะเป็นโปรดักต์เกี่ยวกับกีฬานี่แหละแต่เป็นกีฬาอื่นที่นอกจากเบสบอลบ้างแล้วเริ่มมาทำรองเท้ากีฬาประเภทลู่และลานที่ใช้วัสดุเป็นหนังแล้วก็ใช้หมุดยาวครับที่เป็นปุ่มของรองเท้าซึ่งอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆเลยของแบรนด์มิซูโน่เนาะซึ่งนอกจากนี้เขาก็ยังมีผลิตพวกไม้กอล์ฟมีทำเครื่องร่อนด้วยนะไม้เทนนิสเรียกได้ว่าแทบจะทุกกีฬาเลยแต่ถ้าเกิดในยุคปัจจุบันครับที่เราน่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะสำหรับแบรนด์มิซูโน่เนี่ยก็รองเท้าฟุตบอลครับโดยรองเท้าฟุตบอลเนี่ยมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ปี 1985 ครับนั่นคือรองเท้าโมเลเลียที่เรารู้จักกันในทุกวันนี้ฮะโดยในยุคนั้นเนี่ยมิซูโน่ทำรองเท้าสตาร์ทออกมาเนี่ยตอนนั้นเป็นรองเท้าที่มีน้ำหนักเบาที่สุดในยุคนั้นเลยครับน้ำหนักมันแค่245 กรัมเนาะก็ถือว่าเป็นการเอาเทคโนโลยีเนี่ยมาผสมผสานกับงานฝีมือของคนญี่ปุ่นได้อย่างลงตัวมากๆเลยฮะซึ่งก็เป็นจุดแข็งของแบรนด์มิซูโน่มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยในส่วนของรองเท้าฟุตบอลครับโมเลเลียตัวท็อปเลยเนี่ยเขาใช้การผลิตด้วยมือทุกคู่เลยฮะและเขาก็ยังคงไว้จนถึงทุกวันนี้นะครับการผลิตด้วยมือครับของมิซูโน่ซึ่งแสดงเห็นถึงความละเอียดเนาะความปราณีตในการทำรองเท้าซึ่งจุดนี้เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ญี่ปุ่นที่หาได้ยากในแบรนด์อื่นๆและอีกไอเทมที่สำคัญครับในช่วงปี 1991 มิซูโน่ก็เริ่มมาทำรองเท้าวิ่งซึ่งก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับรองเท้าวิ่งของมิซูโน่ตอนนั้นก็ทำลายสถิติ 100 เมตรเป็นสถิติใหม่เลยแล้วก็ในปี 1997 ครับมิซูโน่ครับก็ได้เปิดตัวรองเท้าเวฟไรเดอร์รุ่นแรกซึ่งเวฟไรเดอร์เนี่ยก็เป็นจุดกำเนิดของรองเท้าสปอร์ตสไตล์ครับในยุคปัจจุบันนี้เลยซึ่งตอนนั้นครับเขาก็ได้เริ่มทำแผ่นมิซูโน่เวฟซึ่งเป็นเทคโนโลยีของมิซูโน่รองรับแรงสะเทือนจากการวิ่งซึ่งมิซูโน่เวฟเนี่ยก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของรองเท้าเวฟไรเดอร์ของมิซูโน่ไปเลยฮะตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงทุกวันนี้ครับผมแล้วต่อมาครับในปี 2016 อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสปอร์ตสไตล์เลยมิซูโน่เขาเริ่มพัฒนาสินค้าในไลน์ของสปอร์ตสไตล์ครับทั้งเสื้อผ้ารองเท้าก็โดยเนี่ยแหละยึดต้นแบบหลายๆอย่างครับมาจากรองเท้ากีฬารวมไปถึงเสื้อผ้ากีฬาด้วยเช่นกันโดยรองเท้าในไลน์ของสปอร์ตสไตล์เนี่ยที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือเจ้ามิซูโน่เวฟไรเดอร์10ที่เขาดึงเอาความเป็นญี่ปุ่นมาผสมผสานกับเทคโนโลยีได้ดีมากๆซึ่งถูกนำมาทำเป็นสติกเกอร์ครั้งแรกในปี 2018 หลังจากก่อนหน้านั้นนะครับที่ผมบอกไปว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเขาเป็นรองเท้าวิ่งมาก่อนนอกจากเวฟไรเดอร์10เนี่ยก็จะมีรุ่นอื่นๆนี่ฮะตามมาที่วางอยู่ตรงนี้เนาะเดี๋ยวก็จะมาไล่ไปทีละรุ่นให้ทุกคนได้รู้จักกันครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรุ่นเริ่มต้นก่อนแล้วกันเนาะของมิซูโน่ฮะนั่นก็คือนี่เลยมิซูโน่ MXR อันนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นครับของทางมิซูโน่เนาะก็สวยมากๆผมว่าเป็นรุ่นที่มีรูปทรงที่สวยมีมาให้ดู2สีด้วยกันเป็นตัวที่เพิ่งออก MXR ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากรองเท้าวิ่งรุ่น Maximizer ที่เปิดตัวในปี 2009 ครับดีไซน์แบบในยุค 2000 ที่มีความแบบเรโทรหน่อยก็มีแบ่งเวอร์ชันไปอีกนะตามวัสดุที่เขาผลิตออกมาเนาะมีตั้งแต่ MXR Sport นั่นคือตัวนี้ฮะตามชื่อเลยมันก็จะให้ลุคแบบสปอร์ตหน่อยใส่แต่งตัวได้นะครับใส่ในชีวิตประจำวันได้รวมไปถึงใส่ออกกำลังกายเบาๆก็ได้เช่นกันวัสดุหลักๆเนี่ยเขาก็จะเป็นพวกหนังสังเคราะห์สีแบบเมทัลลิกอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็จะซ้อนกับผ้าเมชก็จะเป็นผ้าเมชที่แบบมีรูระบายอากาศตามแบบรองเท้าวิ่งรองเท้ากีฬาเลยแล้วก็จะมีในส่วนของโลโก้ปั๊มอยู่ตรงลิ้นให้ดูกันชัดๆฮะอันนี้ก็เป็น MXR Sport ต่อมาก็จะมี MXR Casual อันนี้ก็จะดูแบบว่ามีความเรียบร้อยขึ้นมาหน่อยเขาก็จะใช้เป็นวัสดุเป็นหนังกลับสังเคราะห์นะครับแล้วก็ตัวรูระบายอากาศเนี่ยก็จะมีความเล็กกว่าตัวสปอร์ตเขาจะแบบว่ารูระบายอากาศจะค่อนข้างใหญ่เลยเนาะเพราะว่ารองเท้าออกกำลังกายครับมันต้องการความแบบระบายอากาศค่อนข้างสูงเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบแบบว่าชอบประมาณไหนเนาะถ้าเกิดใครแบบว่าใช้เดินท้องถนนบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยที่อากาศมันร้อนครับก็เป็นตัวสปอร์ตก็จะระบายอากาศได้ดีแล้วก็ไวกว่าแล้วก็สุดท้ายครับ MXR อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ MXR Tech ซึ่ง Tech เนี่ยมันก็จะเหมาะกับสายลุยเลยเนาะเขาจะใช้พวกผ้าที่มีความทนทานสูงนะครับมาผลิตเนาะก็จะเหมาะกับแบบสายลุยโดย MXR เนี่ยล่าสุดเขาก็ปล่อยตัว Special Pack ก็คือจะเป็นสีพิเศษครับของรุ่นนั้นๆเนาะซึ่งมิซูโน่เนี่ยก็จะมีออกมาหลากหลายสไตล์ใครที่แบบชอบแนวไหนก็ลองติดตามก็ได้ซึ่งวันนี้ครับจะมีมาให้ดู2สีด้วยกันเนาะจาก2 Special Pack ครับผมตัวแรกนี่ฮะเป็น Neo Y2K แล้วก็ตามชื่อเลยครับมันก็จะมีความเป็น Y2K หน่อยนี่
ดีไซน์ซึ่งเขาได้รับแรงบันดาลใจครับมาจากแฟชั่นเนาะในช่วงยุคปลาย 90 ถึงต้น 2000 ดีไซน์ก็จะมีความแบบเรโทรหน่อยจะมีออกมาหลายสีครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะอันนี้เอาตัวที่มีโชว์ให้ดูก่อนนี่ฮะดูดีเทลแล้วก็อีกตัวนึงครับอันนี้ก็ผมเพิ่งทำคลิปสั้นรีวิวไปเนาะหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วนั่นก็คือตัว MXR ใน Collection Pack ชื่อว่า Space Light ครับ Space Light อันนี้ก็ตามชื่อเช่นกันเนาะเขาก็ได้แรงบันดาลใจมาจากแบบพวกห้วงอวกาศอะไรเงี้ยสีก็จะเป็นแบบฟิลประมาณนั้นครับจะมีความแบบอวกาศนิดนึงมีความเมทัลลิกที่ผมแบบชอบมากๆเลยคือตัวพื้นด้านในครับเขาก็ใช้สีแบบจากอวกาศมาทำเนี่ยไล่เป็นเฉดสีสวยมากตัว Space Light ครับซึ่งแต่ละแพ็คเนี่ยเขาก็จะออกมาทั้งหมดแพ็คละ2สีด้วยกันเนาะก็ใครชอบรุ่นไหนก็ไปดูได้ในส่วนของการสวมใส่ครับ MXR เนาะก็เป็นรุ่นเริ่มต้นความสบายแน่นอนฮะก็อาจจะไม่ได้แบบสบายมากขนาดนั้นแต่ถ้าแบบใช้งานแบบเดินปกติทั่วไปอะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลยไม่ได้แบบไปเดินหนักๆหรือแบบไปวิ่งหนักๆอะไรเงี้ยสามารถใส่ได้เนาะในชีวิตประจำวันแล้วก็ทรงรองเท้าอ่ะผมว่า MXR เป็นทรงที่สวยนะสำหรับผมมันมีความแบบบาลานซ์ค่อนข้างดีเนาะทั้งความยาวความกว้างซึ่งรุ่นนี้ครับผมใส่ตรงไซส์ได้เลยปกติผมจะใส่รองเท้า8 US เนาะเป็นหลักยกเว้นว่าบางรุ่นที่หน้าเท้าแคบเนี่ยผมก็จะขยายไปเป็นแบบ 8.5 บ้างหรือถึง 9 เลยก็มีแต่รุ่นนี้ผมใส่ 8 ตรงได้เลยหน้าเท้าเขาไม่ได้มีความบีบมากตัวพื้นรองเท้านี่ให้ดูมันไม่ได้มีความแบบคอดตรงนี้เยอะเหมือนแบบบางรุ่นนะฮะก็เลยแบบใส่ตรงไซส์ได้แต่ว่าโดยปกติผมก็เป็นคนเท้าปกติครับไม่ได้เป็นคนเท้าบางหรือเท้าใหญ่มากก็เลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใส่ตรงไซส์แล้วก็การใช้งานเนาะอย่างที่บอกใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยวันแบบคุณใส่ไปทำงานเนาะเข้าออฟฟิศที่ไม่ได้แบบต้องเดินเยอะมากอะไรเงี้ยหรือแบบไปเข้ายิมเบาๆซึ่งมีคนถามมาเหมือนกันนะครับผมมีเปิดถามเนาะโปรทั้งใน IG แล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยว่าแบบมีคำถามอะไรเกี่ยวกับรองเท้ามิซูโน่กันบ้างเนาะมีคนนึงถามมาว่ารุ่นไหนเหมาะสำหรับใส่แบบเข้ายิมเนาะเบาๆซึ่งผมคิดว่ารุ่นนี้โอเคเลยนะสำหรับเข้ายิมเบาๆเล่นเครื่องออกกำลังวิ่งเบาๆนิดหน่อยเพราะว่าตัวพื้นนะครับเขาค่อนข้างมีความ stable เนาะด้วยความที่ฐานพื้นเขาค่อนข้างกว้างการยืนอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างมั่นคงเนาะแล้วก็ในส่วนของกล่องครับก็จะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้เลยมิซูโน่ก็ถือว่าตามสแตนดาร์ดเนาะของแบรนด์รองเท้ากล่องเขาเนี่ยเขาจะใช้เป็นพวกวัสดุแบบรีไซเคิลด้วยนะแล้วก็ในส่วนของเชือกตัว Space Light ไม่ได้มีเชือกสำรองมาให้นะครับนี้ผมก็ได้มาเป็นเชือกนี้เลยเส้นเดียวลองดูกล่องของตัว Neo Y2K นี่ผมว่าใส่8เช่นกันกล่องเหมือนกันครับเนาะพวกแพ็คสีพิเศษกล่องไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากรุ่นแบบปกติแล้วก็ไม่ได้มีเชือกสำรองครับเป็นเชือกติดมาเลยนี่ฮะราคาป้ายสำหรับ MXR ครับก็อยู่ที่ 3,900 บาทนี่ฮะราคาก็ถือว่าจับต้องได้ง่ายเนาะสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ผมว่า MXR เนี่ยใส่ง่ายที่สุดเลยในแง่ของแบบการแต่งตัวเพราะว่ารูปทรงประมาณนี้ครับผมว่ามันเป็นรูปทรงที่เราค่อนข้างคุ้นตาคุ้นมือกันอยู่แล้วเป็นรองเท้าแบบ running ยุค 2000 หน่อย Y2K หน่อยเดี๋ยวแต่งตัวให้ดูเนาะว่าประมาณไหนได้บ้างนะฮะโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าทรงประมาณนี้ผมก็จะใส่แบบกับชุดเดินชิวๆได้เลยเนาะมันได้ทั้งขาสั้นขายาวแล้วก็ด้วยความที่แบบว่าเป็นทรงแบบเรโทรย้อนยุคหน่อยเนาะก็แต่งตัวแบบ Y2K หน่อยเนาะพวกกางเกงแบ็คกี้อะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างโอเคเลยหรือใส่กับขาสั้นอะไรเงี้ยก็ใช้ได้ฮะโอเคเดี๋ยวต่อไปมาดูกันต่ออันนี้ก็จะเป็นรุ่นกลางของมิซูโน่นั่นก็คือ Wave Rider 10 ครับผมก็มีมาให้ดูทั้งหมด3 สีด้วยกันเป็นรุ่นกลางแต่ว่าก็เป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งเลยครับของมิซูโน่ผมว่าทุกคนอาจจะคุ้นชื่อกันบ้างเนาะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างซึ่งคอนเซปต์ครับก็มาจากรองเท้ารุ่น Wave Rider เลยที่เปิดตัวในปี 2007 ครับแล้วเขามาเริ่มทำเป็นสปอร์ตสไตล์เนี่ยในช่วงปี 2018 ซึ่ง Wave Rider 10 เนี่ยก็จะมี2วัสดุแล้วก็จะมีตัวสปอร์ตครับ Wave Rider 10 Sport นี่ฮะสปอร์ตก็เนี่ยดูระบายอากาศกว้างเหมือนเดิมอีกตัวหนึ่งครับที่เป็นอีกวัสดุหนึ่งก็จะเป็นตัว Wave Rider 10 Premium ครับตัวนี้จะใช้วัสดุเป็นหนังกากก็มีวางขายแล้วเช่นกันนะครับที่บ้านเราความพิเศษที่สังเกตง่ายๆนะว่าเป็นตัว Wave Rider 10 ครับดูตรงส้นเขาจะมีแบบโลโก้เนี่ยเป็นชิ้นเงานี่ฮะเนาะตรงนี้นี่ฮะจะมีทุกคู่เลยผมให้ดูอันนี้ก็จะเห็นชัดหน่อยนะก็เลข10 Wave Rider 10 MXR จะไม่มีจะเป็นตัวแบบโลโก้เฉยๆนี่ฮะแล้วก็ขนาดจะเล็กกว่าเดี๋ยวผมเทียบให้ดูชัดๆฝั่งเนี้ยอันนี้คือ MXR นะส่วนอันนี้คือ Wave Rider 10 ครับนี่ฮะขนาดของโลโก้ตรงส่วน Wave Rider 10 เนี่ยจะใหญ่สูงกว่าแล้วก็มีความแบบเงาหน่อยเนาะ
วาวๆหน่อยแล้วก็จะมีเลข10ด้วยก็จะสังเกตได้ค่อนข้างง่ายเลยจุดเด่นอีกอย่างนั้นก็คือตัวของพื้นรองเท้าตรงส้นรองเท้าเนี่ยจริงๆมันเป็นรูนะมันเป็นรูโปร่งเลยฮะถ้ามองทะลุตัวนี้เห็นหน้าผมเลยนี่ฮะเหมือนเป็นตาเลยซึ่งตรงนี้ครับเรียกว่าเทคโนโลยี Mizuno Wave ซึ่งมันคือเทคโนโลยีที่จะกระจายพวกน้ำหนักเนาะแรงกระแทกอะไรพวกนี้ซึ่งตัวเทคโนโลยีนี้ครับมันคือแผ่นเวฟที่อยู่ข้างในรูรองเท้าอีกทีหนึ่งฮะก็ในส่วนของพื้นรองเท้าเนาะเป็นวัสดุ X10 ที่จะมีความแบบทนทานมากกว่าพื้นทั่วๆไปฮะเริ่มเห็นชัดเนาะในส่วนของด้านเทคโนโลยีครับที่เขาเอามาผสมกับความเป็นรองเท้ากีฬาเนาะแล้วก็ความเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่แบบเขาจะคิดอะไรพวกนี้ค่อนข้างลึกซึ้งมาพูดในส่วนของสีกันบ้างเนาะเนี่ยตรงนี้มีมาให้ดูถึง3สีเลยซึ่งก็จะมีในส่วนของที่เป็น Special Pack เดียวกับ MXR เนาะซึ่งตัวนี้ก็คือตัว Neo Y2Kเป็น Special Pack นี่ฮะเขาทำสีออกมาเป็นแบบว่าคล้ายกันเลยใช้เป็นแบบคู่สีเดียวกันเดี๋ยวลองให้ดูเล่นๆครับว่าทุกคนจะแยกออกไหมว่าอันไหนคือ MXR เนาะอันไหนคือ Wave Rider 10นี่ฮะ2สีค่อนข้างคล้ายกันมากแต่เนี่ยถ้าดูมุมข้างดูง่ายเลยดูตรงบริเวณนี่ฮะตรงส้นเท้าเนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็นเทคโนโลยีกระจายน้ำหนักตรงนี้เนาะส่วนตัว MXR ครับมันจะทึบๆไปเลยซึ่งก็จะมี2สีเช่นกันครับตัว Neo Y2K ของ Wave Rider 10แล้วก็นอกจากนี้ครับจะมีตัวคอลแลบเนาะพิเศษด้วยซึ่งก็คือตัวนี้กล่องจะเป็นสีพิเศษเลยเพราะว่าเขาเป็นคอลแลบพิเศษอันนี้เป็นคอลแลบกับร้าน N ครับร้าน N เขาเป็นร้านแบบมัลติแบรนด์เนาะของประเทศอังกฤษเขาก็จะขายเนี่ยพวกรองเท้าสนีกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยมันเป็นฉลองครบรอบ20 ปีของ N ด้วยฮะมาในชื่อคอลเลคชันว่า Coastal ซึ่งย่อมาจาก North East Coastline ซึ่งเขาได้แรงบันดาลใจครับมาจากชายทะเลสีมันก็เลยแบบออกมาเป็นแบบสีคล้ำๆน้ำทะเลสวยมากๆเลยมันจะมีดีเทลเนี่ยตรงส้นเท้าเนี่ยเขาจะมีเขียน N ไว้ด้วยเห็นไหมฮะที่เป็นชื่อร้านที่เขาคอลแลบสวยมากๆครับสีนี้แล้วก็ดีเทลอย่างหนึ่งก็คือตรงพื้นรองเท้านี่เขาจะมีคำว่า N ด้วยข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งจะเป็นมิซูโน่ครับเป็นคอลแลบที่สวยรุ่นหนึ่งเลยนะผมว่าสีเขาเนี่ยสวยมากๆซึ่งสีเนี่ยเขาจะเป็นสี Black Beauty เขาตั้งชื่อสีเก่งมากๆ Black Beauty แล้วก็ Estate Blue แล้วก็ตัวพื้นครับข้างในเนี่ยเขาก็มีไล่สีเขาจะไล่สีอ่อนเนาะเข้าไปถึงข้างในข้างนอกจะเป็นสีเข้มก่อนตัวนี้เป็นสีธรรมดาเนาะไม่ได้สีพิเศษอะไรส่วนของกล่องครับถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็กล่องจะเหมือนกับตัว MXR เลยเนาะอันนี้ถือว่าเป็นกล่องรุ่นสแตนดาร์ดแล้วกันของแบรนด์มิซูโน่ครับทุกรุ่นอ่ะใช้กล่องแบบนี้แหละยกเว้นเนี่ยตัวคอลแลบพิเศษอย่างเงี้ยแล้วก็ด้านในไม่ได้มีเชือกสำรองเหมือนกันนะฮะเขาจะเป็นเชือกที่ให้มากับรองเท้าเลยเขาก็เลือกมาดีแล้วแหละให้มันแบบเข้ากับรองเท้าจริงๆเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวคอลแลบกับ N บ้างฮะคอลแลบกับ N นี่เขาจะมีแถมเชือกมาด้วยสีน้ำเงินคล้ำๆหน่อยฮะโดยสีที่ผูกมากับรองเท้าครับจะเป็นสีดำเนาะซึ่งผมว่ามันก็เข้าทั้ง2สีนะอันนี้มันก็เป็นดำที่มันก็เข้ากับตัวเนี่ยลายแบบวัสดุที่มันแบบเงาเนี่ยก็เป็นสีดำหรือใครแบบชอบสีน้ำเงินก็เปลี่ยนเป็นเชือกนี้ได้ตัวคอลแลบมีเชือกให้นะฮะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานเรื่องไซส์อันนี้สำคัญเลยสำหรับ Wave Rider 10สำหรับผมในอันนี้แชร์จากประสบการณ์ที่ผมใส่มาตัว Wave Rider 10นะครับผมจะเผื่อมาครึ่งไซส์อย่าง MXR ผมใส่8ได้แต่ว่า Wave Rider 10ส่วนตัวผมเพิ่มมาเป็น 8.5 เดี๋ยวลองเอาอีกกล่องให้ดูนี่ฮะอันนี้เป็นตัวสีธรรมดาเนาะไม่ได้ตัวคอลแลบก็เป็น 8.5 เหมือนกันสาเหตุที่ต้องเพิ่มไซส์ตัวของหน้ารองเท้าครับเนี่ยในส่วนนี้มันค่อนข้างแบนของ Wave Rider 10นะครับเทียบกับตัว MXR มันจะมีความแบบว่าตรงนี้มันจะสูงมากกว่าเนี่ยส่วนนี้มันจะแบนเดี๋ยวผมลองเทียบวางชนกันมันจะแบนกว่าทำให้เวลาใส่ครับมันจะใส่ยัดเท้าเข้าไปยากกว่าตัว MXR ดูด้วยตาเปล่าอาจจะดูยากแต่ถ้าเกิดใส่ครับมันจะค่อนข้างชัดเจนเลยเพราะว่าฝั่งนี้มันจะแบนตรงนี้ครับแบนตั้งแต่ตรงนี้ไล่ขึ้นมาตรงนี้จะแบนกว่าซึ่งผมหลังเท้าค่อนข้างมีความปูมนิดนึงเนาะทำให้ใส่ค่อนข้างยากก็เลยต้องเผื่อไซส์มาเป็น 8.5 ครับในส่วนของความยาวเนี่ยมันไม่ได้ดูต่างกันมากเท่าไหร่มันจะยาวขึ้นมานิดนึงอันนี้ก็แล้วแต่เท้าของแต่ละคนอยากให้ไปลองดูเหมือนกันครับสำหรับทั้ง2รุ่นเลยซึ่งผมมีถามคนอื่นๆเนี่ยบางคนเขาก็ใส่2รุ่นนี้ไซส์เดียวกันได้เลยตรงไซส์เนาะแต่ว่าอันนี้สำหรับผมเผื่อครึ่งไซส์แต่ถ้าให้แนะนำดีที่สุดเนาะอย่างที่ผมบอกไปในทุกๆคลิปครับเรื่องรองเท้าเนี่ยเรื่องไซส์ผมว่าไปลองชัวร์ที่สุดเท้าแต่ละคนรูปร่างเท้าเราจะไม่เหมือนกันแล้วก็ในส่วนของการใช้งานเนาะมันก็สามารถใช้งานได้หนักกว่าอยู่แล้วนี่ฮะเขามีตัวเทคโนโลยีที่มันจะซัพพอร์ตได้มากกว่าตัว MXR ครับ Mizuno Wave นี่ฮะช่วงนี้ทำให้เวลาเดินครับช่วงส้นเท้ามันซัพพอร์ตได้ดีกว่ามันเดินนานได้กว่าวิ่งนานได้กว่าแล้วก็ฟีลลิ่งของ Mizuno ครับการใส่พอมันเป็นรูอย่างเงี้ยเป็นรูช่องว่างอย่างเงี้ยมันจะทำให้ซับน้ำหนักซับแรงกระแทกได้ดีแต่มันก็จะไม่ได้มีความแบบว่า
นุ่มจนเกินไปแล้วมันจะมีความนุ่มในระดับที่มันพอดีครับซึ่งอันเนี้ยผมชอบมากๆเพราะว่าอย่างรองเท้าที่มันแบบนุ่มมากๆผมใส่ไปนานๆผมปวดเท้าจนทำให้หลังๆผมแทบจะไม่ใส่รองเท้าที่แบบพื้นมันนุ่มเลยถ้าจะนุ่มก็จะนุ่มแบบนิดๆพอเนาะให้มันแบบว่าเท้าเราได้ออกแรงบ้างเนาะถ้าเกิดมันนิ่มมากๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเท้าเราจะแบบมันดูอ่อนแรงลงไปครับมันฝ่อลงไปส่วนในส่วนของด้านหน้าเนี่ยมันก็จะเหมือนกันเนาะสำหรับตัว MXR ครับจะต่างกันตรงส้นที่เขามี Mizuno Wave เนาะใส่เข้ามาเรื่องของการแต่งตัวผมว่าก็แต่งคล้ายๆ MXR ได้เลยนะในส่วนของแบบว่ารูปร่างหน้าตาผมว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เป็นรองเท้าทรงแบบสปอร์ตเนาะที่เราคุ้นเคยเช่นกันฮะในส่วนของราคาเนาะราคาป้ายเนี่ยจะอยู่ที่ 5,200 บาทนะครับในตัวธรรมดาแต่ถ้าตัว Collab N เนี่ยราคาจะอยู่ที่ 6,000 บาทแล้วก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ800 บาทครับอันนี้เป็น Collab ของ N นะฮะมันก็เป็นความสเปเชียลความลิมิเต็ดครับที่เขาทำออกมาจำนวนจำกัดเนาะแล้วก็สำหรับแฟนๆของทั้ง Mizuno แล้วก็ N เลยใครที่เป็นแฟนเนาะก็น่าเก็บครับโอเคเดี๋ยวต่อไปมาถึงตัวท็อปและโอเคครับมาต่อกันที่รุ่นสุดท้ายเนาะรุ่นตัวท็อปเลยของตระกูลรองเท้าสปอร์ตสไตล์ Mizuno ครับนั่นก็คือ Wave Prophecy ฮะก็ถือว่าเป็นตัวที่ใหญ่สุดของตระกูลสปอร์ตสไตล์ครับจัดแทน Mizuno นี่ฮะดูแค่ที่พื้นก็รู้แล้วฮะว่าเป็นตัวท็อปคอนเซปต์ของรุ่นนี้ครับเป็นตัวท็อปโมเดลเนาะซึ่งดีไซน์เนี่ยก็มาจากรองเท้าวิ่งตัวท็อปซึ่งก็ชื่อ Wave Prophecy นี่แหละออกมาครั้งแรกในปี 2011 ซึ่งไฮไลท์ของรุ่นนี้ครับอยู่ที่เทคโนโลยีของพื้นรองเท้าแบบจัดเต็มเลยพื้นรองเท้าเนี่ยเป็นตัว Mizuno Wave เนาะเหมือนกับทาง Wave Rider 10แต่ว่าตัวนี้จะเป็น Mizuno Wave แบบ Infinity Wave ก็คือมันจะมียาวตั้งแต่ส้นเนาะไปจนถึงปลายเท้าเลยจะมีเต็มแผ่นรองเท้าของเราเลยนะฮะในรุ่นนี้พอมันเต็มรองเท้าขนาดนี้ครับมันก็รองรับการกระแทกเนาะได้ดีขึ้นเราดูจากรูปลักษณ์ทางกายภาพมันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ตัวพื้นรองเท้าครับก็เป็นวัสดุที่แบบทนทานมากๆเนาะทาง Mizuno ครับเขามีชื่อเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า X10 ครับผมมันจะช่วยเสริมให้พื้นเนี่ยมีความคงทนเนาะกว่ายางแบบทั่วๆไปครับ Wave Prophecy ครับเขาจะมีตัวรุ่นธรรมดาเนาะเขาจะเป็นชื่อ Wave Prophecy LS แต่ว่าที่อยู่ในมือผมตอนนี้ครับจะเป็นรุ่นพิเศษเนาะทั้ง3คู่เลยจะมีทั้ง Collab แล้วก็เป็นตัวแบบ Special Edition ครับของตัว Wave Prophecy Special Edition เนี่ยจะมี2ตัวนี้ตัวคู่สีดำเนาะแล้วก็ตัวคู่นี้เอาตัวแรกเป็นตัวนี้แล้วกันครับเนาะดูหน้าตาเนี่ยหลายๆคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาซึ่งอันเนี้ยเขาเอาโมเลเรียครับมาใส่กับพื้นของ Wave Prophecy มันก็เลยออกมาเป็น Special Edition รุ่นนี้ฮะชื่อรุ่นก็คือ Wave Prophecy Molelia Neo ครับผมนี่ฮะข้างบนมันก็จะเป็นแบบว่าดีไซน์แบบรองเท้าฟุตบอลแบบแท้ๆเลยสวยมากคือเขาเป็นสีดำล้วนเลยนะฮะตัวนี้ใครที่แบบชอบความ all black อะไรอย่างเงี้ยโหน่าจะโดนแล้วก็ในส่วนของราคาครับอันนี้มันเป็นตัวพิเศษมันก็จะสูงกว่าตัว Wave Prophecy ตัวปกติครับขึ้นมาอีกหน่อยซึ่งตัวนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 8,500 บาทแล้วก็ตัวต่อมาครับที่เป็น Special Edition เหมือนกัน Wave Prophecy Mock ซึ่ง Mock เนี่ยมันมาจากคำว่า Moccasin เนาะ Moccasin ก็คือนี่ฮะทรงรองเท้าที่เนี่ยเป็นหนังแบบหนังกลับเนาะแล้วก็มีเชือกผูกตัวนี้ครับเขาเอาตัวรองเท้ามอคคาซินเนาะมาใส่กับตัวพื้นผมซื้อมาใส่เองแล้วบอกเลยว่าสวยมากๆตอนแรกครับคิดว่ามันจะใส่ยากเราดูด้วยตาเปล่าครับมันดูเหมือนทรงมันจะใหญ่นึกออกไหมเพราะว่าตัวพื้นที่มันเป็น Mizuno Wave เนี่ยมันดูยาวเนาะแล้วมันมีความแบบเป็นรูๆอะไรเงี้ยมันจะดูใหญ่แต่พอใส่จริงครับโหมันสวยมากๆใส่แล้วแบบมันไม่ได้รู้สึกแบบใหญ่แบบอย่างที่เราคิดตอนแรกครับสำหรับรุ่นนี้นะแล้วก็เรื่องไซส์ผมใส่เป็น 8.5 US เพราะว่าพอใส่ 8 รู้สึกมันจะบีบไปนิดนึงซึ่งตัวด้านบนของตัวนี้ตรงนี้ครับมันจะเป็นเหมือนเป็นยางรัดเท้าเราเลยแล้วมันจะไม่ได้แบบว่าใส่ลงไปแล้วเป็นหนังเหมือนมอคคาซินที่มันแบบเป็นหนังเฉยๆอันนี้มันเป็นผ้าแล้วก็เป็นยางแบบรัดเท้าเราอยู่แล้วผมไม่ชอบใส่อะไรที่มันแน่นเท้าจนเกินไปเราก็เลยเลือกมาเป็น 8.5 US ครับผมซึ่งใส่แล้วผมบอกเลยว่าเป็นคู่โปรดของผมในตอนนี้เลยฮะสำหรับเจ้า Wave Prophecy Mock ตัวนี้และแน่นอนว่าพื้น Infinity Wave เนี่ยครับโอ้โหมันใส่สบายจริงๆคือมันเป็นความสบายที่แบบผมไม่เคยเจอมันสบายแต่ว่ามันไม่ได้นุ่มครับตัวรับแรงกระแทกมันจะไม่ได้ฟีลเหมือนเราใส่รองเท้าที่มันแบบใส่โฟมหนาๆนุ่มๆคือมันจะไม่ได้นุ่มแต่มันก็จะไม่ได้แบบแข็งกระด้างขนาดนั้นเนาะมันจะมีความซัพพอร์ตซึ่ง
เทคโนโลยีเนี่ยครับเขารองรับสำหรับคนที่แบบมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเนาะหรือการใช้งานที่มันแบบมีการกระแทกที่หนักกว่าตัวของ Wave Rider 10 ขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยแล้วมันแข็งแรงมากเลยไม่ต้องกลัวว่าใส่ไปแล้วไอ้ตรงนี้มันจะหักถ้าเราใช้แบบปกติทั่วไปใช้เดินใช้ยืนหรือแม้กระทั่งวิ่งมันก็ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าพื้นฐานครับมันมาจากรองเท้าวิ่งอยู่แล้วตัว Wave Prophecy เนี่ยชอบมากๆแล้วสีมันสวยมากๆเลยราคาป้ายเนาะอยู่ที่ 7,900 ราคาเนาะแล้วก็ในส่วนของ sizing ครับ 8.5 US แต่ถ้าใครแบบใส่บีบได้เนาะทนบีบได้ผมว่าใส่8ก็น่าจะเอาอยู่นะตัวนี้ซึ่งอันนี้ก็เป็น Wave Prophecy ที่เป็น Special Edition อีกรุ่นหนึ่งครับผมและต่อไปเป็นรุ่น Collab มาดูรุ่น Collab กันบ้างฮะชื่อ Wave Prophecy Frank ไม่แน่ใจผมอ่านเสียงถูกหรือเปล่าเขาเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสนะครับนี่ฮะชื่อแบรนด์เขา VRUNK ซึ่งเป็นสีที่แบบโหสวยมากๆสีเขาจะออกแบบน้ำเงินตัดกับสีชมพูอ่อนๆฮะรุ่นนี้เขามีแถมเชือกมาด้วยตัว2รุ่นก่อนอันนี้ไม่ได้มีเชือกแถมมานะแต่อันนี้ครับจะมีแถมมาให้อีก2สีออกสีเดียวกับรองเท้าครับตัวนี้แล้วก็หัวมันเนี่ยจะเป็นสีชมพูแล้วก็อีกตัวนึงสีรองเท้าเช่นกันเนาะแต่เขาจะทำเป็นลายแบบทั้งเส้นเลยแล้วก็ตัวหัวที่รอยเชือกก็เป็นสีชมพูเหมือนกันผมว่าใส่อันไหนก็สวยเนาะเขาคิดมาแล้วเนาะว่าใส่อันไหนก็สวยเหมือนกันเพราะว่าเขาดึงจากคู่สีหลักของรองเท้าครับมาทำเป็นเชือกอีกทีแค่จะดีไซน์แพทเทิร์นการวางลวดลายให้มันไม่เหมือนกันแล้วก็ตัวอินโซลด้านในตัวนี้ผมว่าสวยดีนะมันเป็นรุ่นคันแลบเนาะมันก็จะมีแบบลายของแบรนด์อีกทีหนึ่งตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทตัวนี้แล้วก็ตัวโมเลเลียนีโอนี่ครับ2ตัวนี้ยังมีขายอยู่นะแต่ว่าไซส์เนี่ยจะเหลือน้อยแล้วไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะพอมันเป็นตัวท็อปอะความสบายการสวมใส่อะไรอย่างเงี้ยฟีลลิ่งมันดีกว่าแน่นอนอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยมันอาจจะมีหลายสเปเชียลหลายโมเดลนิดนึงขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนครับว่าจะชอบแนวแบบรองเท้าฟุตบอลไปเลยไหมหรืออันนี้มันก็จะแนวแบบออกสตรีทหน่อยมันมีความเป็นรองเท้าวิ่งแบบเดิมของเขาอยู่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบโมคาซินไปเลยก็เข้ากับเทรนด์ช่วงนี้เนาะที่คนแบบมาใส่รองเท้าหนังกันเยอะก็แล้วแต่ความชอบแล้วพอวัสดุครับมันต่างกันอัปเปอร์มันต่างกันมันก็อาจจะให้ฟีลลิ่งการใส่ที่ต่างกันอันนี้ผมแนะนำเลยว่าให้ไปลองไซส์ดีกว่าอย่างอันนี้มันพอมันเป็นหนังแบบทั้งก้อนเลยครับเหมือนรองเท้าสตั๊ดเนาะแล้วก็หน้ามันก็เล็กเนี่ยมันอาจจะบีบกว่าตัวนี้ก็อาจจะบีบแบบกลางๆอะไรเงี้ยผมว่าต้องไปลองด้วยตัวเองจริงครับเรื่องไซส์เนาะสำหรับตัว Wave Prophecy นะแล้วก็ด้วยราคาที่มันเป็นตัวท็อปอะไรเงี้ยเนาะไปลองมันก็ค่อนข้างชัวร์ส่วนในเรื่องของสไตล์การแต่งตัวเช่นกันเนาะ3คู่นี้มันก็ได้3สไตล์เลยการแต่งตัวอย่างอันนี้เราก็อาจจะแต่งแบบบล็อกคอง่ายหน่อยใส่พวกเสื้อบอลอะไรเงี้ยกับกางเกงจอร์จก็จบได้เลยส่วนอันนี้ก็อาจจะเล่นกับความแบบสตรีทมันจะมีความแบบซิ่งๆหน่อยเท่ๆหน่อยส่วนตัวนี้เราก็แต่งแบบเรียบๆได้เลยหรือแบบซิตี้บอยอะไรอย่างเงี้ยผมว่าใส่แบบนี้ก็โอเคแล้วก็ราคาก็มีความแตกต่างกันนิดนึงเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกันของสีหรือว่าความชอบในตัวแบรนด์ที่เขาคอลแลบหรือว่ารูปทรงอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวพื้นเขาเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่เหมือนรองเท้าแบรนด์ไหนที่ผมเคยใส่เลยเนาะอยากให้ไปลองกันดูครับโอ้ผมเพิ่งเห็นตัวนี้ข้างหลังเขาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นภาพแบบ 3D ด้วยนะถ้าเราเนี่ยโดยรวมทั้งหมดครับก็จะประมาณนี้เนาะรองเท้าของตระกูลรองเท้า Mizuno ครับทั้ง3รุ่นไล่มาตั้งแต่ MXR เนาะตัวนี้ตัวเริ่มต้นแล้วก็จะมีตัว Wave Rider 10 มีตัว Mizuno Wave เนาะใส่เข้ามาตรงช่วงส้นเท้าแล้วก็ตัวท็อปสุดครับตัว Wave Prophecy เนาะอันนี้ก็จะเป็น Infinity Wave เลยเต็มทั้งแผ่นโดยรวมครับของรองเท้าสปอร์ตสไตล์ Mizuno เนาะผมว่าเป็นรองเท้าที่น่าสนใจนะมันมีความสวยมีความดีเทลแบบแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วก็เขายังมีความแบบว่าตามเทรนด์เอาเทคโนโลยีเข้ามาใส่เพื่อให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเราเนาะในยุคปัจจุบันใครที่แบบว่าชอบรุ่นไหนไปตามเก็บกันได้เนาะทั้งในเว็บไซต์ครับง่ายที่สุดก็คือซื้อที่เว็บไซต์ได้เลย tha.mizuno.com ครับผมหรือว่าถ้าเกิดใครอยากจับของจริงเนี่ยตอนนี้เขามีแฟลกชิพสโตร์ครับ5 สาขาแล้วเนาะในประเทศไทยครับก็จะมีที่เมกะบางนามีสเปลรังสิตมีสเตเดียมวันมีเซ็นทรัลอุบลแล้วก็เซ็นทรัลขอนแก่นครับหรือว่าในห้างครับโซนซูเปอร์สปอร์ตอะไรเงี้ยก็มีให้ดูไปลองจับลองใส่กันได้แล้วก็เหมือนเดิมครับใครที่มีรองเท้า Mizuno มาคอมเมนต์กันได้ว่าทุกคนชอบรุ่นไหนกันบ้างครับของ Mizuno เผื่อจะมาป้ายยาเพื่อนๆที่เพิ่งมารู้จักกับรองเท้าแบรนด์นี้หรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งมาดูคลิปนี้กันนะฮะจะได้เป็นแบบว่าอีกข้อมูลเนาะในการตัดสินใจแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะลองใส่ Mizuno นะครับเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวอาจจะมีรวมรองเท้านะพวกแบบว่าสนิเกอร์โลเฟอร์อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมตามเก็บน่าจะเกือบทุกรุ่นแล้วก็ได้รุ่นนี้มาเพิ่มคิดว่าเดี๋ยวอาจจะเอาไปรวมในคลิปนั้นอีกทีส่วนคลิปของ Mizuno นี้ครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักเพิ่งมารับชมหรือว่ากำลังจะตัดสินใจเลือกซื้อครับว่าจะเลือกซื้อรุ่นไหนดีถ้ามีอะไรตกหล่นไปก็มาคอมเมนต์ถามได้เนาะฝาก Mizuno ด้วยครับเป็นแบรนด์รองเท้าน่าจับตามองเนาะน่าสนใจขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามยังไงวันนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ